สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมวันนี้พี่แฮมจะมา reaction กับซีรีส์เรื่องใหม่นะครับเรื่องคาดนะครับผมหรือ The Eclipse นะครับก็เราคุยกันมาเยอะนะครับเรื่องนี้ตั้งแต่ reaction ตัว trailer ไป reaction เพลงประกอบไปนะครับผมวันนี้เรามา reaction EP 1 กันแล้วก็เรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องเราไปดูกันว่าเรื่องมันจะเข้มข้นขนาดไหนสนุกขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ EP 1เขาจะเปิดมาเขาจะฮุกเราได้หรือเปล่าจะทำให้เราอยากดูต่อหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันตอนได้ดูแล้วเนาะแล้วก็เรื่องนี้เดี๋ยวพี่แอดนะครับผมจะมา react ด้วยนะพี่แอดชอบสไตล์นี้มากคล้ายๆกับน็อตมีเนาะมีการถกเถียงเรื่องการเมืองกันพี่แอดชอบมากก็แต่เดี๋ยวพี่แอดจะมาใน EP ที่3นะครับผมก็รอนิดนึงก็ EP 1กับ EP 2อยู่กับพี่แฮมก่อนนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้มันควรจะมีคนมาถกเถียงกันเนาะอยู่กับพี่แฮมคนเดียวอาจจะแบบเป็นการป้อนความคิดฝั่งพี่คนเดียวอาจจะแบบมันดูยัดเยียดเกินไปอาจจะต้องมีคนมาพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รอ EP 3หน่อยละกันเดี๋ยวพี่แอดจะมานั่งด้วยนะครับผมแล้วก็มาพูดคุยกันกับการ reaction เรื่องนี้โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดู EP 1กันเลยดีกว่านะครับผมกับคาดนะครับหรือ The Eclipse นะครับผมก็ก่อนอื่นขอบคุณทาง GMTV นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับทุก2 ทุ่มครึ่งนะคะช่อง GMM 25นะครับวันศุกร์นะครับผมก็มาแทนจากเรื่องขั้วฟ้าของผมเนาะแล้วก็ตามดูย้อนหลังได้ตอน4 ทุ่มครึ่งนะครับทางวิวนะครับผมโอเควันนี้ไปดูกันครับผมกับคาดนะครับ EP ที่1ครับไปเลยแล้วก็ต้องขอโทษก่อนนะครับผมถ้าสมมติว่าตาข้างนี้มันจะดูแบบตกหรือปิดๆนะฮะเพราะว่ามันเกิดตาข้างนี้เป็นตาอักเสบนะฮะมันก็เลยเหมือนกับแบบมันเหมือนกับตามันจะเหมือนกับว่าตามันจะเคืองๆนิดนึงอาจจะต้องกระพริบข้างนี้เยอะนิดนึงนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับไปดูกันดีกว่าวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชีวิตของเด็กที่มาจากจังหวัดเล็กๆมันโคตรอิสระจนบางครั้งผมก็อยากหยุดเวลาไว้แค่นั้นไม่อยากโตขึ้นเพื่อไปเจอกับโรงเรียนสุพโลเป็นโรงเรียนเอกชนชายล้วนที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานเพราะพวกเราเชื่อว่าเมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติเมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติกฎที่มีมานานไม่ได้แปลว่าควรจะมีต่อไปเมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติโรงเรียนไม่มีสิทธิ์มาลดทอนความเป็นมนุษย์พวกเรามีสิทธิ์ในร่างกายของเราเองไม่เอาเครื่องแบบนักเรียนไม่เอาเครื่องแบบตอนนี้เราพักแต่เนี้ยไม่เอาเครื่องแบบนักเรียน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 นี่ก็คือคาแรคเตอร์จำเนียนจำนันเลยนั่นปะที่น้องพักเล่นน่ะเกียรติคุณของสุพโลอยู่ในมือของเธอแล้วนะนายฝากด้วยนะครับอาจารย์ยิ่งใกล้ถึงวันที่จะเกิดสุริยคราสแล้วเขาว่าคำสาปยิ่งแรงขึ้นอีกนะไม่เอาเครื่องแบบนักเรียนไม่เอาเครื่องแบบนักเรียนไม่เอาเครื่องแบบนักเรียนกระจัดกระจายระเนระนาดค่ะอุ้ยมันเหมือนอาถรรพ์เลยอะเฮียไม่มีคนขับในรถก็ไม่มีคนรถพุ่งมาได้ไงวะคำสาปนั่นอีกแล้วเหรอวะโอ้ยเจ็บมากเลยอะพี่ก็เลยไปเข้าใจว่าไอ้วัดไอ้คันกูฝากตรงนี้ด้วยนะเอ้าเฮ้ยแล้วมึงจะไปไหนอะก็เลยไปเข้าใจว่าเป็นอายันฉันเคยกลัวความรักฉันเคยกลัวความผิดหวังกลัวต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ
ฉันเคยกลัวความเหงา ฉันเคยกลัวความพ่ายแพ้ แต่ในวันนี้ ตัววิน วันที่ฉันได้เจอกับเธอ วันที่เราได้ยืนข้างกัน มีเรื่องเดียวที่ยังกลัวเท่านั้นกลัวหากฉันไม่ได้พูดไปและเธอพบใคร อินโทรยังเปิดมาแค่เพลงเดียวนะ ยังไม่มีเพลงอื่นจ๊อบทันวาริน เฮ้ยลบเฮ้ยลบ นอกจากมีกฎแล้วยังเรียน4 คูณ 100ด้วยโรงเรียนนี้ วิ่งกันเก่งเหลือเกิน ไอ้หน้าใหม่ นี่มันห้องน้ำอาจารย์ นักเรียนไม่มีสิทธิ์เข้ามาใช้ แล้วมึงเข้ามาทำไมวะ ไม่ค่อยอวดเลย กูไปสอนนักเรียน แล้วไงวะ แล้วทำไมมึงไม่ใส่เครื่องแบบของสุพโล ก็กูไม่อยากใส่ แต่มึงต้องใส่ มันคือกฎ กูจะใส่ก็ต่อเมื่อกูอยากใส่ โอเคปะ กูเป็นสารวัตรนักเรียน กูมีหน้าที่ทำให้ทุกคนที่นี่ทำตามกฎ มึงเอาเวลาที่หาเรื่องกูไปจัดการเรื่องเมื่อกี้ดีกว่าปะนักเรียนที่มึงต้องดูแลเกือบโดนรถชนตายห่าเลยนะ มึงไม่ต้องเสือก เดี๋ยวพวกกูจัดการเอง เข้มดีว่ะ นี่ขนาดกูมาเรียนวันแรก ยังมีเรื่องสนุกขนาดเนี้ย กูอยากรู้แล้วดิว่าโรงเรียนมึงจะมีเรื่องแปลกๆได้อีกเบอร์ไหน ไม่ค่อยเห็นลูกเขาตั้งแบบนี้เลยเนาะ ดูเป็นคนนุ่มนิ่มเนาะ คนเรื่องนี้มันดูแบบ มันซึนมากอะ บนรถก็ไม่มีคนนะเว้ย แล้วมันขับมาได้ไงวะก็คำสาปสุบโลไง รอบที่แล้วก็กระถางต้นไม้ รอบนี้ก็รถรอบต่อไปอะไรวะ มาแล้ว มันเป็นคำสาปหรือคนทำอยากรู้มาก โอ้โหสภาพมัน เฮ้ย สภาพมันมาหงอยเลยวะมึงอะ จัดการเรียบร้อยไหมวะมึง แล้วนี่มึงไปไหนมาวะเนี่ย กูไปตามเด็กใหม่มาแม่งทำตัวโคตรมีพิรุธเลย ตัวเก่ายังไม่เคลียร์ ตัวใหม่มาอีกแล้วเหรอวะ กูว่าโรงเรียนเนี้ยมึงอะท็อปแฟนคำสาปโรงเรียนสุพโลสุดแล้วไอ้คัน โหมึงก็ดูหลังๆไม่งเกิดอะไรขึ้นบ้างบอกตรง พี่คันไม่ไหวจะเคลียร์ พี่คันครับ พี่คัน ผมขอถีบยอดหน้าพี่คันสัก2 ตีนได้ไหมครับ พี่วันรอ นั่นจะเฮียแล้วนะครับถีบหัว กูต้องตามตัวมิ่งให้ได้ ไอเด็กใหม่เหรอวะ แล้วมึงรู้เหรอวะมันเรียนห้องไหนอะแล้วมึงจะไปตามตัวมันยังไง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ห้องเรามีเพื่อนใหม่มาเพิ่มอีกคนนะ เข้ามาสิจ๊ะ ไม่ต้องตามนะจ๊ะเอาไปเปลี่ยนสูตรมาด้วย เราชื่ออายันนะ หรือว่าเรียกว่าไอก็ได้ งั้นเดี๋ยวให้อายันไปนั่งกับถั่วพูนะ ถั่วพูอาจารย์ฝากดูแลอายันด้วยนะ ได้ครับอาจารย์ ชุดอาจารย์นี่เนียนทุกวั นั่ น งกับผมก็ได้ครับอาจารย์ เดี๋ยวให้คันเราไปนั่งกับถูกกูครับ เอ้า ผมเป็นสารวัตรนักเรียน เดี๋ยวผมดูแลเด็กใหม่เองครับ ได้ใช่ไหมจ๊ะ ได้ครับ
มึงอะนั่งนี่ ขอบใจมากนะอักงั้นเชิญจ้ะ ทั้งสองคนนี้คือดูในอีพีสูเขาสนิทกันด้วยไง คันลองกับถั่วพูเนี่ย ไม่ว่ามึงมาที่นี่ทำไม กูจะจับตาดูมึงไว้ตลอด มึงจำไว้ เฮ้ย Catch me if you can น่ามากอะทำไมต้องจับขาก่อนเข้าใจ เด็กใหม่มันย้ายมาจากโรงเรียนพลดจริงด้วยวะเอ้ยนั่นมันโรงเรียนคู่แคร์ของเราเลยนะเว้ย แต่ทำไมมันต้องย้ายมาตอนเราเปิดเทอมไปแล้ว3 อาทิตย์ด้วยวะแม่งโคตรแปลกเลยนะเว้ย อยู่ว่า มันตั้งใจมาที่โรงเรียนของเรา เพื่อทำลายชื่อเสียงโรงเรียนเราวะ เฮ้ย แต่หนังทุกเรื่องที่กูดูเนี่ย ทุกตัวละครเนี่ย ทุกการกระทำของมันเนี่ย จะต้องมีเป้าหมาย แล้วก็มีแรงจูงใจนะเว้ย แปลว่า เราต้องหาให้ได้ว่าอะไรคือแรงจูงใจของมันใช่ไอ้หน้าไม่อายมึงมีเป้าหมายอะไรกันแน่วะ ตอนเนี้ยเป้าหมายเดียวที่กูอยากรู้อะคือเมื่อไหร่พวกมึงจะแดกหมูกระทะกันไหม่หมดแล้วเนี่ยชิบหายโอเคแดกมาแล้วพวกมึงมาแดกหมูกระทะอะไรกันห้องกูครับกินติดห้องกูหมดแล้วเนี่ยหรือมึงไม่แดกแต่กินอย่างนี้ไม่ได้นะเหม็นห้องมากอะแล้วน้ำมันเกาะทั่วห้องอะดูเหมือนสุริยักษ์ฆ่าเขามาทำเรื่องคุณอาเขาที่ตายใช่ไหมบ้านดูเป็นคุณหนูด้วยนะ ครับแม่ เป็นยังไงบ้างลูก นี่จะเอาอะไรไหม เดี๋ยวแม่ประชุมงานเสร็จอ่ะแม่จะแวะไปซื้อให้ ไม่เอาอะครับ แม่ทำงานของแม่ไปเถอะ ต้องบินต่อไม่ใช่เหรอ แล้วที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง ก็ดีครับ สนุกดี แม่ว่าย้ายกลับไปโรงเรียนเก่าดีไหม พะรถอะเหรอ ไม่ใช่สิ โรงเรียนเก่าที่ลูกเรียนมาตลอดไง แม่ว่า ลูกน่าจะเลิกย้ายตาม ไม่ครับ อายจะเรียนที่นี่ อายตัดสินใจแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ อายต้องรีบไปโรงเรียน เดี๋ยวสิอาย ตามใครอะดูเสื้อนี่คือแบบทุกอย่างเกี่ยวกับพระอาทิตย์หมด ที่นั่นเคร่งเรื่องกฎระเบียบมากๆ ใครทำผิดอะไรนิดเดียว ก็จะโดนเพ่งเล็ง ทำไมมึงยังไม่ใส่เครื่องแบบของโรงเรียนอีก กูจะใส่ก็ต่อเมื่อกูอยากใส่
แล้วที่มึงใส่เนี่ยเพราะมึงอยากใส่เองหรือว่ามีคนสั่งให้มึงใส่มา กูเต็มใจใส่ ไม่มีใครสั่งกูทั้งนั้นอะ เชื่องดีนะ สมแล้วที่เขาเลือกมึงมาเป็นประธานชมรมสารวัตรนักเรียน ในยุคที่แม่งไม่มีใครเชื่ออะไรโบราณและสาระแบบนี้กันอีกแล้ว มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะกฎของสุภโลไม่ใช่เรื่องไร้สาระ นี่ผู้รักษากฎจะมาแหกกฎใช้ความรุนแรงเลยเหรอ แต่กูบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามึงต่อยกู1 ทีอะกูจะจับมึงจูบ1 ทีเอาปะ มันมาแซ่บตั้งแต่ EP 1อย่างเงี้ยเธอเป็นคนแบบไหนเนี่ยฮะอายันทำไมเธอต้องกวนเขาด้วยแบบนี้ตลอดอ่ะ นักเรียนทุกคนมาพบอาจารย์ที่ปรึกษาฝ่ายปกครองเดี๋ยวนี้ด้วยครับ มึงรอดตัวไปนะ ถ้าไม่ติดว่ากูโดนตามตัวมึงเจ็บตัวไปแล้ว โอ้เสียดายจังอดได้รับจูบจากกูเลยอะ มึงนี่มันกวนตีนนะเราวันจะเจอกูเข้าสักวันนะ เอาเลยปะล่ะ วันนี้ตอนนี้เลยไหม มึงเงียบไปเลย อย่าคิดว่ากูไม่กล้าทำมึงนะ กูละชอบจริงๆนะ พวกปากแจ๋วแบบมึงเนี่ย เฮ้ย เสื้อนี่แจ็คเก็ตต้องมีขายแน่สเวตเตอร์ตัวนี้ นสิทธิ์คะนสิทธิ์ช่วยยืนยันอีกครั้งได้ไหมคะ ว่าได้ใส่เบรกมือตอนจอดรถแล้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับอาจารย์ แต่ปกติอ่ะผมใส่เบรกมือไว้ตลอดนะครับ งั้นก็ยืนยันไม่ได้สิคะ ว่าใส่เบรกมือตอนจอดรถแล้ว อาจารย์คะนสิทธิ์แกขับรถมาหลาย10 ปี อาจารย์คิดว่านสิทธิ์แกจะลืมใส่เบรกมือจริงๆหรอคะ ใช่ค่ะอาจารย์ ก็เป็นไปได้นี่ งั้นนี่ก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุ เดี๋ยวนะคะอาจารย์จะมาสรุปเรื่องง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงคะทำไมไม่สอบสวนให้เคลียร์ก่อน ที่นี่มีคนจะทำร้ายนักเรียนนะคะ อาจารย์ ไม่มีใครทำร้ายกันหรอกค่ะ อาจารย์รู้ได้ไงคะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับพวกหนู ก็อาถรรพ์ไงเพราะว่าแกก่อเรื่องวุ่นวายขนาดนั้นน่ะคำสาปนั่นก็เลยกลับมา พวกแกลืมไปแล้วเหรอ เพราะทุกครั้งที่ใกล้จะเกิดสุริยคราสจะเกิดอาถรรพ์กับเด็กสุบโลที่ทำตัวนอกคอก นี่พี่เรียนสายวิทย์ แต่พี่เชื่อเรื่องตำนานบ้าๆบอๆนี้ได้ไงคะ อาจารย์คะ โดนด่า นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ อาจารย์ต้องลากตัวมันมารับผิดชอบให้ได้นะคะ ใช่ค่ะอาจารย์จะปล่อยให้เรื่องเงียบไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังค่ะอาจารย์ มันคืออุบัติเหตุ โรงเรียนเรา ไม่มีทางจะมาทำร้ายกันเองเป็นอันขาดอย่าให้ผมได้ยินอีกนะ ว่ามีคนกล่าวหาคนในโรงเรียนเราแบบนี้อีก เข้าใจไหม ครับอาจารย์ นี่มึงเห็นไหมล่ะ แก๊งโลกไม่ลืมเริ่มโดนเล่นงานจากคำสาปเลยนะเว้ย แข่งโลกไม่ลืม ว่ะแล้วเมื่อวันก่อนนะเว้ยกระถางต้นไม้จากห้องครูภาษาอังกฤษอ่ะก็ตกใส่เชี่ยดีนะที่ไม่โดนอ่ะ แล้วเมื่อวานก็ยังจะมาโดนรถที่ไม่มีคนขับพุ่งชนอีกยิ่งใกล้ถึงวันที่จะเกิดสุริยคราสอ่ะเขาว่าคำสาปยิ่งแรงขึ้นอีกนะ อาจารย์ชาดกคะ เราตัดสินถูกแล้วใช่ไหมคะ ทำไมเหรอ ถ้านักเรียนไม่พอใจ แล้วไปขุดคุยสืบต่อกันเอง มันจะเป็นยังไงคะทำไมเราถึงไม่ คุณเป็นผู้ช่วยอาจารย์ฝ่ายปกครอง ประสบการณ์น้อย แค่ทำหน้าที่ของคุณไป ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรทั้งนั้น เข้าใจเนาะ ค่ะ กินด้วยกันนะคะเผื่อด้วย
ค่ะ ฉันชอบที่ครูทุกคนใส่เสื้อสีดำแต่ครูวารีใส่เสื้อสีชมพู นั่งสิ ใส่เสื้อตามวันป่ะเนี่ย ขอบคุณค่ะอาจารย์ อาจารย์วารีคะ พอดีฉันเพิ่งเข้ามาใหม่ ขอถามอะไรนิดนึงได้ไหมคะ ว่ามา อาถรรพ์ของโรงเรียนมีจริงไหมคะ พอดีฉันกำลังเคลียร์เรื่องอุบัติเหตุให้นักเรียนเมื่อวานนะคะ แล้วเขาไม่เชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ ฉันก็เลยว่าจะ แล้วหัวหน้าเธอว่ายังไง โยนกับพี่อาจารย์ชาดก อาจารย์ชาดกบอกไม่ต้องทำอะไรต่อค่ะ นี่ก็เชื่อหัวหน้าเธอสิ ถ้าอยากอยู่ที่นี่นานๆนะ เรื่องอะไรที่ไม่ใช่ธุระของตัวเอง ก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ขอตัวก่อนนะคะ แต่ตัวละครแบบพี่สายเหมือนจะลายทุกครั้งนะแต่ไม่เคยลายนะ แล้วถ้าทำผิดกฎ ที่นั่นเขาจะทำอะไรเหรอครับ พี่รอน เป็นบทคุณ เฮ้ย เด็กใหม่ มึงมานั่งตรงนี้ทำไม ทำไมไม่เข้าเรียน นั่งเล่น โรงเรียนมึงมีกฎห้ามนั่งเล่นไง นั่งกวนส้นตีนตามที่มึงบอกจริงวะ พวกมึงเห็นเด้อ แม่งโคตรปั่นเลย เอามาไม่ยากอะไรวะ กูต้องใช้เอามา มึงก็ทำตามกฎแค่นั้นแหละ เอามานี่ ไม่รู้ไงว่ากฎโรงเรียนเนี่ยเขาห้ามใช้โทรศัพท์ เอาของผมคืนมา ไม่งั้นพี่อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะเว้ย มึงจะทำไง ก็กูเป็นสารวัตรนักเรียนน่ะ แต่ที่พี่ทำเขาเรียกว่าโจร ไม่ใช่สารวัตรนักเรียน เอาคืนมา เฮ้ย เอามาดิวะ ไอ้อาก ไอ้คัน ไอ้วัด ไปขอรับโทรศัพท์คืนที่ห้องฝ่ายปกครองนะครับ แต่ผมต้องใช้ตอนนี้อ่ะพี่ ถ้าทำตามกฎของที่นี่ไม่ได้ ก็ไม่สมควรจะอยู่โรงเรียนนี้ กลับไปเรียนได้ละ มึงจะปลอมเป็นสารวัตรไม่ได้นะเว้ย แล้วนั่นน่ะ มึงไม่เอามาจากไหนวะ ก็กูอยากเป็นสารวัตรอ่ะพวกมึงรับกูเข้าชุมนุมสารวัตรของพวกมึงด้วยนะ ก็มึงเคยสมัครมาแล้ว แต่มึงไม่ผ่านเกณฑ์ไง มึงเข้าใจหน่อยดิวะ แต่กูพัฒนาได้นะเว้ย ตอนนี้กูพยายามเรียนให้ถึง 3 แล้วอ่ะ แล้วกูก็ออกกำลังกายฟิตหุ่นแล้วด้วย นะรับกูเข้านะ มึงเป็นไม่ได้ ไป เฮ้ยพวกมึง เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วอย่าลืมรายงานที่ให้จับคู่กันด้วยนะ ครับนักเรียนเคารพ ถั่วพูเป็นหัวหน้าห้อง ขอบคุณครับ ฉันหมั่นไส้หน้าเขาตังมาก เล่นในหน้าหมั่นไส้มาก กว่าจะเลิกเรียน มึงไหวปะเนี่ย ไม่สบายเหรอ ไม่ได้เป็นไรเนี่ยมึงไม่ต้องใกล้กูขนาดนี้ก็ได้ รู้แล้ว แล้วก็อย่าลืมหาข้อมูลมาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวกูโทรนัดมึงอีกที พอดีแม่กูมารับแล้วอะ สั่งเก่งจังมึงอ่ะ รีบไป อย่าลืมหาข้อมูลมาด้วยนะ เ
นั่นไม่ได้ตามแฟนไปอะแฟนพ่อมึงนี่มึงอย่าล้ออะไรอย่างงี้ด้วยวัดคนอื่นเขาใจผิดทำไง นี่ก็อยากจะรู้จุดประสงค์ของเขานี่อยากได้สมุดเขามาดู เฮ้ยแต่กูสอนเดี๋ยวเฮ้ยโอเคเพื่อนใจเย็นจะกูเก็บของนะจะได้ไปเฮ้ยอาร์ตวันนี้ไปเดินเล่นริมหาดกันไอ้อาร์ต เดินเล่นริมหาดโรงเรียนติดทะเลเหรอ มึงเครียดทำอะไรอ่ะ กูก็ดูใบปลิวพรุ่งนี้ไง น่าสนใจดีออก แก๊งโลกไม่ลืมแม่งโคตรเจ๋งเลยมึงรู้ป่ะไฮปาร์คคราวหน้าต้องมันแน่ มึงอย่าเสือกไปร่วมกับพวกนั้นนะ ๆทำไมอ่ะ เป็นห่วงกูเหรอกลัวว่ากูจะโดนอาถรรพ์แบบพวกนั้นหรือไง ถ้ามึงรู้เรื่องนี้แล้วอ่ะ มึงยิ่งไม่ควรไปร่วมใหญ่เลย เว้นแต่ว่ามึงเองนั่นแหละที่เข้ามาเพื่อปลุกปั่นคนพวกนั้น ไอแนวคิดที่คิดว่าคุณออกมาประท้วงเพราะมีคนอยู่เบื้องหลังอะนะแม่งโคตรเชยเลยมึงรู้ปะทำไมมึงไม่คิดวะว่าทุกคนเขาก็มีสมองคิดเองได้อะอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะเขาก็มีสิทธิ์ออกมาเรียกร้อง ยัดเยียดการเมืองแล้วหนึ่ง ถ้าคิดได้ทำไมถึงไม่คิดที่ทำตามกฎอ่ะ ทุกคนจะได้มีความสุข สงบสุข เรื่องนั้นไม่ต้องวุ่นวายแบบนี้ แล้วไอ้ความสุขที่ว่ามันเป็นของใครเหรอถ้าเขามีความสุขกับกฎของมึงจริงนะแล้วเขาจะออกมาเรียกร้องกันทำไมกูถามมึงหน่อย กฎมีไว้ให้ทำตาม แค่เรื่องง่ายๆทำไมทำมันไม่ได้วะ ไม่ใช่ว่าทำไมทำไม่ได้เว้ยการตั้งคำถามมึงไม่ควรจะถามว่าทำไมทำไม่ได้มึงควรจะถามว่าทำไมมึงต้องทำตามนะฮะ ใครส่งมึงมาปลุกปั่นที่นี่ โรงเรียนเก่ามึงใช่ปะมึงจะทำอะไรอ่ะ ก็มึงติดเข็มกัดเบี้ยวอ่ะไม่สมกับเป็นมึงเลยนะมากูติด โอ้ ไว้ ยแต่เขาเขินนะ จะได้สมกับเป็นประธานชมรมสารวัตรนักเรียนอ่ะ ไม่ต้องเอาของกูคืนมา มึงจะทำอะไรอ่ะ ก็มึงติดเข็มกัดเบี้ยวอ่ะไม่สมกับเป็นมึงเลยนะกูติดใหม่ให้ จะได้สมกับเป็นประธานชมรมสารวัตรนักเรียนหน่อย ไม่ต้อง มันวกวนถึงเขาแล้วแหละ เพราะว่าสนใจเขาตลอด ไปไม่ได้ หลุดไม่ได้ ดึงสติหน่อยดิวะอยาก สติลูก ตายแล้วแค่เขา
ให้เขาติดเข็มกัดนะครับไม่มีสติขนาดนี้เหมือนดูปลาบนฟ้านะตรงเนี้ย โอ๊ย ไอ้ถั่วมึงแกล้งกูเหรอ ไม่ได้แกล้ง เอานี้ไปอ่าน แล้วก็ทำสรุปมาให้กูด้วย จะได้เสร็จ มึงบอกกูดีๆก็ได้ปะ บอกดีๆแล้วจะฟังปะล่ะ มึงพูดอะไรนะ เปล่านี่ ดูหน้านี้ หน้านี้ด้วย จนถึง หน้านี้ แล้วก็สรุปมา มึงรังเกียจกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ เปล่า เรารีบทำงานเถอะกูต้องไปหาสาวที่เรียนพิเศษอีก อินเนียน โกหก เขียนป้ายว่าอะไรอ่ะ ตัวเองอะนะ ดูสิกดมีไว้แหกแหกไหมล่ะคะอีนุ่มไปเถอะไม่แรงอ่ะขาที่สุด ไอ้พวกนี้แม่งชอบทำตัวเด่นไม่รู้จะเข็ดเดี๋ยวมันก็โดนอาถรรพ์เล่นงานหรอก มึงว่าไหม แสดงว่าจำนันจำนงจำเนียนนี้ต้องบทเยอะอยู่นะเพราะว่าแบบเป็นชื่อตัวละครหลัก3 คนเลยอะ สวยอ่ะ สวยมากแม่ แรงๆปังๆแบบเนี้ยผู้บริหารสะดุ้งแน่นอน ขอให้สะดุ้งสักทีเถอะพวกนั้นไม่เคยเห็นหัวพวกเราด้วยซ้ำจีบแกฉันว่าไม่ต้องห่วงหรอก น่ารักอะเล่นเป็นลูก ฉัน สาว ว่างานเนี่ยยังไงผู้บริหารก็เห็นหัวปังขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยงั้นรอบเนี้ยไม่ได้เห็นแค่หัวเดียวนะคะแต่เป็น3 หัว ใครอ่ะ เป็นแต่เลิฟแอเรียเนาะมันเพิ่งเห็นน้องในที่นี้ การประท้วงเรียกร้องเรื่องเครื่องแบบนักเรียนเริ่มลุกลามมากขึ้นแล้วครับอาจารย์ งั้นเหรอ ผมว่าเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังครับ เบื้องหลังพวกที่ออกมาประท้วงกันน่ะ ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ผู้ที่ออกมาประท้วงเนี่ยพอโดนเรื่องอาถรรพ์เล่นงานไปก็ฟอครับ ไม่กล้าดึงดันต่อถึงขนาดนี้ แล้วเธอคิดว่าใครที่อยู่เบื้องหลังพวกนั้นล่ะ เด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากโรงเรียนพารสครับ ชื่ออายัน คิดเอง อายัน เจอเองหรือเปล่า เพื่อนร่วมห้องเธอน่ะเหรอ ใช่ครับ ผมกลัวว่า ถ้ามันคอยยุยงปลุกปั่นคนพวกนั้นจนการประท้วงมันลุกลามไปมากกว่านี้เนี่ยชมรมสารวัตรนักเรียนของผมจะเอาไม่อยู่ แล้วผมก็กลัวว่า อาถรรพ์จะกลับมา ใช่ไหม ใช่ครับ เราต้องหยุดพวกนั้นให้ได้ มันเป็นหน้าที่ของเรา เข้าใจนะ ครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ คอยจับตาดูนายยัน ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เพื่อที่เราจะหาทางแก้ไขได้ทัน ได้ครับอาจารย์ บางที สิ่งที่เราช่วยกันรักษา ทั้งระเบียบ และชื่อเสียงที่เราร่วมสืบทอดกันมากว่า100 ปี จะพังคืนเพราะคนนอกที่ไม่ศรัทธาอย่างเด็กคนนั้น ครับ
เจอยังเราอะ แป๊บนะแป๊บนึงใกล้แล้ว เจอแล้ว equality เป็นคำนาม แปลว่าความเท่าเทียม ความเสมอภาค ถูกต้อง เวลาเราเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆอะนะ เราต้องรู้จักรูปคำหน้าที่แล้วก็ความหมายที่แท้จริงของมัน เราถึงจะใช้มันอย่างถูกต้อง ความหมายที่แท้จริงเหรอครับ ใช่ ความหมายที่แท้จริง เรื่องน้ำตาไหลข้างเด็กแล้วว่าก็เดินมาเจอกันตลอดแล้วโรงเรียนตั้งกว้าง โอ้โห มึงจะทำอะไรอ่ะ เบต้า3อีกแล้วอ่ะ มึงมาทำอะไรที่นี่ มึงตามกูมาทุกที่อย่างเงี้ย มึงแอบชอบกูเหรอสำหรับนักเรียน กูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอ แล้วมึงคิดกับกูมากกว่าเพื่อนเหรอ ถ้ามึงยังไม่หยุดปากดีนะ กูต่อยปากมึงแตกแน่ ตัวก็เล็กยังเสือกปากดี ตัวกูเล็กแล้วไงวะ ตัวใหญ่อย่างมึงอะจะทำอะไรกูได้ กูทำได้มากกว่าที่มึงคิดก็แล้วกัน แล้วมึงรู้เหรอกูคิดอะไรอยู่ แล้วมึงมาทำอะไรที่ห้องพักครูตอนนี้ กูก็จะมาปรึกษาอาจารย์ภาษาอังกฤษไง มึงลืมไปเหรอว่ากูเข้าเรียนช้าไป3 อาทิตย์อะ กูไม่เชื่อ มึงก็รู้ว่าเช้าขนาดนี้ไม่มีใครมาแน่ มึงไง มึงก็มาเช้าเหมือนกับกูไม่ใช่เหรอ แปลกตรงไหน ไอ้กระถางต้นไม้ที่เคยตกลงไปจากตรงเนี้ย เกี่ยวกับอาถรรพ์โรงเรียนมึงปะ อินเนียนีนง ฉันไม่ไหวกับฝ่ายปกครองแล้วนะ ฉันว่าเรายกระดับการมาทวงเถอะ หน้าห้องปกครองเลยป้าแก อุ๊ย อินเนียน อันนี้ดี มันก็ดีนะเว้ยแก แต่ พวกแกไม่กลัวอาถรรพ์โรงเรียนฟุปาโลหรอวะ โอ้ยอาถรรพ์สุภาโลไม่มีจริงหรอกค่ะ มือผู้หญิงนะ มือผู้หญิงนะ เล็บยาวเชีย เฮียตกมาได้ไงวะ กูบอกพวกมึงแล้ว อาถรรพ์เล่นงานพวกเราแล้วเนี่ย น่ากลัวแก มึงรู้ได้ไง
เรื่องนั้นเกิดก่อนที่มึงจะมาที่นี่อีก แฮชแท็กเรื่องสยองของสุพโลอ่ะ ใครๆเขาก็รู้กันปะแต่กูไม่เชื่อหรอกว่ามันเป็นเพราะอาถรรพ์นะ ทำไมวะ ต้นไม้บ้านมึงมีมือมีตีนตกไปเองได้เหรอ ยังไงก็ต้องมีคนทำโรงเรียนมึงแม่งห่วยวะ ถ้ามึงไม่ชอบที่นี่อะแล้วมึงเสือกมาเรียนที่นี่ทำไม ขึ้นง่ายดีนะมึงเนี่ย กูถามหน่อย คนที่นี่ไปทำอะไรให้มึง พวกกูไปทำอะไรให้มึง มึงถึงคิดจะมาทำลายชื่อเสียงแบบเนี้ย นสิทธิ์ครับ อ้าวน้อง มีอะไรอ่ะ นสิทธิ์รู้จักกับอาจารย์ดีกา อาจารย์ภาษาอังกฤษที่เคยสอนอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ พอดีผมเพิ่งย้ายมาจากพะลดนะครับ ก็น่าเสียดายนะ คนดีๆอ่ะไม่น่าโดนซื้อตัวไปเลย ทำไมถึงคิดว่าเขาโดนซื้อตัวไปเหรอครับ เห็นเขาลือๆกัน แต่แกก็สอนเก่งนะทำงานดี ตอนที่แกเป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครองอยู่ที่เนี่ย แรกๆก็ อาจารย์ชาดกดุด่าอยู่บ่อยๆ แต่มาระยะหลังเนี่ย เขาก็ดีกันอยู่พักหนึ่ง จู่ๆก็มาลาออกไปเฉยเลย อาจารย์ดีกาเคยเป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครองด้วยเหรอ ถ้ามึงไม่ชอบที่นี่อะแล้วมึงเสือกมาเรียนที่นี่ทำไม มึงตามกูมาทุกที่อย่างเงี้ยมึงแอบชอบกูเหรอสำหรับนักเรียน จบเร็วมากอ่ะ กูรู้นะว่ามึงมีแผนเข้ามาป่วนโรงเรียนกู แต่วิธีการที่มึงใช้ป่วนทำอะไรกูไม่ได้หรอก เป็นไรตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อยู่ใกล้ๆกับคนอย่างกูแล้วมันยังไงเหรอ มึงจะเอาใช่ไหมตัวเล็ก ก็ได้นะไอ้ตัวใหญ่ ให้กูเข้าไปห้องมึงตอนนี้เลยปะ วันหลังอ่ะ มึงไม่ต้องมาปกป้องกูอะไรแบบนั้นอีกนะ กูไม่อยากเห็นมึงเจ็บตัวแบบนั้นอีกนะเว้ย เป็นแฟนกันเปล่า เร็วกันเลยเหรอ ครับผมจบไปแล้วนะครับผมกับตอนที่1เรื่องค่านะครับ เป็นไงสนุกไหมเราว่ามันโอเคนะ มันอยู่ในโทนที่เราสึกว่าเราอยากจะติดตามต่อมันเป็นโทนที่สนุกอะรู้สึกว่ามันมีอะไรให้เล่าเยอะมีความหลากหลายในตัวเนื้อเรื่องดีอะไรเงี้ยมีจุดดึงดูดเราหลายๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นความสงสัยให้รู้ในเรื่องของสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปในโรงเรียนนี้หรือว่าใครอยู่เบื้องหลังการกระทำครั้งนี้กันแน่รวมถึงความสัมพันธ์ของตัวละครว่าจะพัฒนาไปแบบไหนนะฮะแล้วตัวละครอย่างเงี้ยเข้ามาสืบอะไรในโรงเรียนนี้คือมันมีอะไรให้แบบให้เล่นเยอะมีอะไรให้น่าสงสัยเยอะรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการดูซีรีส์เรื่องนี้นะว่ามาทำให้น่าติดตามตั้งแต่ EP แรกได้นะครับทีนี้มาพูดถึง EP ที่1กัน EP 1เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรื่องที่เขาพยายามชูขึ้นมาเลยคำสาปของโรงเรียนนะครับสุพโลนะฮะว่าเด็กที่ไม่รักษากฎนะฮะจะแบบเกิดเรื่องนู่นนี่นั่นเกิดเหตุเป็นไปเนาะเพราะว่ากฎของโรงเรียนคือกฎทำให้มีเกียรตินะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรารู้สึกว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับอาถรรพ์แน่นอนเพราะตอนแรกเราคิดว่าเรื่องมันมีความแฟนตาซีจริงๆหรือเปล่ามีความแบบเกิดสุริยคราสจริงๆหรือเปล่าแล้วเกิดสุริยคราสขึ้นจริงๆจะเป็นอะไรเราไม่รู้จริงๆอาจจะมีอาถรรพ์จริงๆก็ได้นะแต่อาถรรพ์ที่เกิดจากสุริยคราสจะไม่มาแต่เราว่าเรื่องที่บอกว่ายิ่งใกล้เกิดสุริยคราสและยิ่งเกิดอุบัติเหตุเกิดนู่นเกิดนี่เกิดกับคนที่เป็นแบบไม่เชื่อในกฎมากขึ้นรู้สึกว่าอันนี้ไม่จริงเรารู้สึกว่ามันเป็นการสร้างธีมอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้คนบางคนทำอะไรบางอย่างขึ้นมารู้สึกว่าระบ้วยไปเป็นเรื่องของการแบบคำสาปแทน
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทีนี้เรายังไม่แน่ใจคือใครนะอาจจะเป็นอาจารย์ชาดกก็ได้เพื่อต้องการให้คุมเด็กนักเรียนนี้ในที่อยู่ในกฎเนาะหรือจะเป็นอาจารย์วารีหรือจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นยามพี่ยามก็ได้หรือพี่ที่ดูแลอาคารก็ได้คือเราไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะฮะแต่รู้สึกว่ามันเป็นคนแน่นอนเพราะว่าฉากที่ทำกระถางตกเราเห็นนิ้วมือที่สะกิดมันเป็นนิ้วมือของผู้หญิงก็มีความเป็นไปได้สูงที่ว่าจะเป็นแบบอาจารย์วารีหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะเพราะว่าอาจารย์วารียังเปิดตัวมาไม่มากก็จะใส่ชุดสีชมพูน่าจะเป็นแบบว่าเข้าใจว่าถ้าจะใส่สีตามวันนะจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยคงใส่สีตามวันของแบบของสไตล์เหมือนกับแบบอาจารย์เนี้ยที่ต้องแบบฉันต้องใส่สีสวยๆชุดผ้าไทยตามวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับแต่งชุดไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นเขาใส่สูทกันแต่คนนี้ใส่ชุดผ้าไทยเป็นแบบชุดยาวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์วารีหรือเปล่าที่แน่ใจแต่ที่แน่คืออาจารย์สนิเนี่ยหรือน้องพลอยพัฒน์ที่เข้ามาเนี่ยก็คือมันเป็นอาจารย์ใหม่เนาะแล้วก็มาอยู่ฝ่ายปกครองเลยซึ่งก็มีโปรไฟล์คล้ายๆกับคุณน้าของตัวละครอย่างตัวอายันเนาะที่เคยเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้อย่างเงี้ยก็คือที่แสดงโดยน้องรอนเนาะก็อยู่ฝ่ายปกครองเหมือนกันนู่นนี่นั่นก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีความละไมคล้ายกันแล้วความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นคือน้องอาจารย์สนิเนี่ยเขามีการตั้งคำถามเขาสงสัยเขาก็เลยไปถามอาจารย์วารีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อาจารย์วารีก็ตัดไปว่าให้เธอเชื่อฟังเจ้านายก็คือพยายามจะสื่อเรื่องของการที่ว่าเอาเรื่องเกี่ยวกับสังคมมาพูดกันในซีรีส์แล้วว่าเวลาอยู่ในสังคมที่มีกรอบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องอยู่ในบังคับบัญชาต้องเชื่อฟังไม่สามารถจะโต้เถียงหรืออะไรได้ซึ่งมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่นะเวลาเราเด็กไปพูดกับผู้ใหญ่บางทีผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ฟังนะหรือผู้ใหญ่บางคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุเยอะๆแล้วก็อาจจะไม่ฟังเลยก็ได้คือเปลี่ยนยากอะไรเงี้ยก็คิดว่าคล้ายๆกันเลยเอาท็อปิกตรงเนี้ยมาเล่นทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าตรงเนี้ยเรื่อง EP 1ยังไม่ได้ปูมากมันยังไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วใครมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเพราะแต่ละคนมันเหมือนกับเป็นโปรไฟล์ออกมาแต่เรายังไม่รู้ว่าแต่ละคนมันมีเบื้องหลังเป็นอะไรกันบ้างก่อนที่มาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามตรงนี้ต่อไปทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวอายันเนี่ย EP นี้ก็คืออายันเขามาจากโรงเรียนพรสเนาะแล้วก็พอมาถึงโรงเรียนสุพโรเนี่ยเขาต้องการมาสืบเรื่องนาเขาแหละเรารู้สึกว่านาเขาหน้าตายเลยนะอาจจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยอาจจะมาสืบเรื่องว่านาทำอะไรที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่าหรือมีใครฆ่าอะไรเงี้ยทีนี้พอเข้ามาตรงนี้ก็มาเจอกับผู้สารวัตรนักเรียนของเรานะคะก็คือคุณอักนะครับผมอักก็ดูจับจ้องอายันตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่เหมือนกับเกิดเรื่องรถไหลมาแล้วชนกลุ่มเรียกร้องเนาะจำนันจำเนียนเนาะก็แหละว่าเห็นมีอายันอยู่ตรงนั้นอักก็เลยตามอายันตั้งแต่วันนั้นซึ่งแบบว่าเรารู้สึกว่าการตามของอักก็ดูจะสนใจอายันเป็นพิเศษเหมือนกันอะไรเงี้ยทีเนี้ยซึ่งตัวละครอายันเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าชัดเจนมากคือเขามาจากโรงเรียนอีกโรงเรียนนึงเนาะเขาจะไม่ยึดถือในกฎนี้อยู่แล้วมันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสิ่งที่เขาทำคือใส่สเวตเตอร์ตลอดเวลานะครับผมจะเข้าเรียนก็คือค่อยใส่สูทคือรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คอยตั้งคำถามกับทุกๆสิ่งว่าทำทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในกฎนะเพื่อให้สามารถเอาชีวิตรอดต่อไปในโรงเรียนอย่างนี้ได้เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ต่อในโรงเรียนนี้ได้อะไรเงี้ยทีนี้พอตัวละครอย่างอายันเข้ามาเนี่ยเขารู้สึกคืออายันเขาเข้ามาเนี่ยเข้ามาด้วยความที่คนในบ้านอาจจะไม่ต้องการให้เขามาแบบนี้แต่เขาน่าจะมีจุดประสงค์ของเขาในการตามเรื่องเพราะว่าชอบฉากที่เขาเล่นน่ะคือรู้สึกว่าต้องบอกว่าเขาตังเก่งมากนะในการถ่ายทอดอารมณ์คือเรื่องนี้อายันเขาจะเล่าเรื่องนะว่าเขามาเพราะอะไรเราจะรู้ว่าเขามาเพราะน้าของเขาน่าจะเสียชีวิตแล้วนู่นนี่นั่นทีนี้เขาชอบฉากที่เขาค่อยๆเล่าเรื่องของน้าเขาไม่ได้เล่าแบบตรงไปตรงมาหรือเล่าตรงๆแต่เล่าเรื่องผ่านความคิดอะไรบางอย่างว่าเขารู้สึกยังไงเวลาเขาเห็น dictionary แล้วเขานึกถึงอดีตเวลาเขามีความสุขกับน้าของเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบแล้วก็มีคำว่า equality เข้ามาคือความเท่าเทียมในหนังสือซึ่งว่าเขาคงเอาธีมเนี่ยมาพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมกันแหละในทุกๆทั้งเด็กนักเรียนหรืออาจารย์มันควรจะมีความเท่าเทียมกันในบางเรื่องแต่บางเรื่องก็อาจจะต้องมีกฎอยู่อะไรเงี้ยเนาะพออายันเข้ามาอยู่ที่เนี่ยเขารู้สึกคือเขาไม่ได้เป็นที่ต้อนรับของทุกคนรวมถึงสารวัตรนักเรียนด้วยไม่พอแม่เขาก็ไม่อยากเข้ามาอยู่ที่นี่แต่รู้สึกว่าห้องที่แม่เขาถ่ายทอดโทรศัพท์ไม่รู้เขาบอกเหมือนแม่เขาอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองนอกเนาะแต่คือห้องที่แม่เขาถ่ายก็คือห้องเดียวกับโรงเรียนที่เขาถ่ายแหละเพราะว่าตอนที่มีฉากตอนถ่ายด้วยที่เขาเปิดประตูเข้าไปเราเห็นคำว่าเบต้าอยู่เนาะเราคิดว่าห้องที่แม่ถ่ายก็คำว่าเบต้าเหมือนกันน่าจะใช้สถานที่เดียวกันแต่จริงๆอาจจะอยู่คนละที่กันนะดังนั้นถ้าใครไปจับสังเกตว่าเบต้าเหมือนกันอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่นะจริงๆแม่เขาจะอยู่ที่อื่นเนาะอาจจะใช้สถานที่ร่วมกันทีนี้พอเรื่องมันเกิดเนี่ยไอตัวอายันมันเข้ามามันก็มีจุดประสงค์ของมันเนาะแล้วก็พอมันมีจุดประสงค์ของมันก็เป็นที่น่าสงสัยของสารวัตรนักเรียนอย่างตัวอักที่ต้องมาคอยติดตามมันก็เลยเป็นเรื่องของประมาณ EP 1ที่ติดตามกันมาแล้วก็มีโมเมนต์นู่นนี่นั่นด้วยกัน2คนเนาะ
ชอบคำที่เขาใช้คำว่ารู้สึกว่าเขาใช้คำว่า prefect เนาะแทนสารวัตรนักเรียนจริงๆสารวัตรนักเรียนมันไม่มีศัพท์นี้ในของฝั่งตะวันตกอะเนาะเขาเลยใช้คำว่า prefect เข้ามาแทนเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลส่วนเรื่องโรงเรียนเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันติดทะเลไหมเพราะว่ามีฉากที่ตัวคันลองชวนว่าเดี๋ยวไปเที่ยวหาดกันเลยคิดว่าถ้าไปเที่ยวหาดกันเนี่ยมันต้องติดทะเลนะแต่ก็ยังงงอยู่ว่าถ้าติดทะเลเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าถ้าติดทะเลทุกคนเป็นโรงเรียนประจำนะเนี่ยทุกคนก็มาอยู่โรงเรียนมาอยู่ที่พักที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเห็นคนนึงคือเข้าตังเนี่ยก็คือตัวละครอย่างอายันเนี่ยยังมีการไปกลับบ้านเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตกลงมันโลเคชั่นอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนกันแน่ยังมีความงงๆเพราะตัวเฟิร์สเองก็เหมือนบ้านติดทะเลเนาะเขาก็เหมือนกับมีการนั่งเรือนู่นนี่นั่นเนาะเราก็คิดว่าบ้านหรือโรงเรียนมันอยู่ติดทะเลวะมันถึงแบบมีเฟิร์สเข้ามาได้แต่ชอบตอนเปิดเรื่องมากนะเปิดเรื่องคือเขาเฟิร์สตัวละครอ่านเนี่ยเขานอนอยู่บนเรือเนาะแล้วเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของคนที่มาจากจังหวัดเล็กๆอ่ะเหมือนกับโคตรอิสระเลยนะฮะแต่บางครั้งอ่ะเลยไม่อยากโตเพราะว่าแล้วเขาก็ตัดเป็นรูปสุริยคราสเข้ามารู้สึกว่ามันเป็นนัยยะที่ดีมากๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งอ่ะเด็กก็กลัวการโตนะเพราะถ้ามันโตไปรู้สึกว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่ซึ่งบางทีเป็นผู้ใหญ่ที่เราไม่ชอบอ่ะหรือเราไม่อยากเป็นผู้ใหญ่เพราะรู้สึกว่าการเป็นผู้ใหญ่มันไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งว่ามันก็เป็นการตั้งคำถามว่าทำไมแบบเด็กสมัยนี้ต้องเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ควรจะเป็นผู้ใหญ่ในแบบนี้หรือควรเป็นผู้ใหญ่ที่มันดีขึ้นและใช้สัญลักษณ์ของการเกิดสุริยคราสเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเรารู้สึกคือตรงเนี้ยน่าสนใจดีเพราะฉะนั้นเราตอนเนี้ยสิ่งที่เราสงสัยคือเราไม่รู้ว่าน้าของอายันเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไงตายเพราะอะไรเพราะว่าฟังแล้วเหมือนกับไทม์ไลน์คือแบบก็อยู่ฝ่ายปกครองกับครูชาดกมาดีๆเหมือนอยู่ดีก็ออกมาข้างนอกแล้วก็แบบมาเกิดเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจนะฮะก็ต้องรอให้เรื่องมันเล่าต่อไปทีนี้ต้องยอมรับว่า EP แรกเปิดมาเนี่ยโมเมนต์ first กับเข้าตาเนี่ยคือแบบสองคนนี้เขาเข้ากันได้ดีมากอะความรู้สึกคือเขารับส่งกันแบบด้วยสายตาคือแบบดีไม่ต้องพูดเยอะเลยใช้แค่สายตาก็พอซึ่งรู้สึกว่าเราเห็นการใช้สายตาที่มันดีๆแบบนี้ของ first มาตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นโฆษณาเหมือนโฆษณาลิปสักตัวหนึ่งเนาะที่เล่นกับน้องอัพรู้สึกว่าตัว first เขามีความนุ่มนิ่มอยู่ในสายตาอยู่แล้วอะเราเลยไม่แปลกใจว่าทำไมอยู่ดีวันนี้เขาจะดูนุ่มนิ่มมากเมื่ออยู่ต่อหน้าอายันที่ตัวเล็กกว่าเขาแสดงออกมาที่แบบมันจะมีอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันไปอยู่ในสายตาของ first แล้วมันดูทำให้ first มันดูนุ่มนิ่มขึ้นอะมันดูน่ารักขึ้นมันดูเป็นเด็กที่ดูโคซี่น่าพูดคุยด้วยอะไรเงี้ยส่วนเจ้าตัวเล็กของเราเนี่ยอายันเขาก็ไม่น้อยหน้าเลยเขาก็แบบจัดเต็มเหมือนกันนะฮะอะไรก็ท้านู่นนี่นั่นเนาะความรู้สึกคือแบบเขาทำให้เกิดโมเมนต์เยอะเหมือนกันใน EP นี้เช่นเดียวกับถั่วพูและคันล้อมีโมเมนต์ไม่น้อยนะ2คนนี้ก็โมเมนต์เยอะเหมือนกันพอพูดไปทีละตัวละครแล้วกันนะฮะความรู้สึกของเราคือตอนนี้ที่เราเห็นคือตัวละครอย่าง First ในบทของตัวอักเนี่ยอักเขาเป็นคนที่อยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์อยู่แล้วนะครับทุกอย่างก็เป็นกฎเป็นระเบียบเขาถูกหล่อหลอมมาแบบนั้นแต่พอวันนี้มันเห็นจุดที่มันเป็นจุดดำบนกระดาษขาวมันก็รู้สึกว่าแบบทำไมต้องมีจุดนี้เกิดขึ้นมันเลยสงสัยมันอยากจะเข้าไปแก้ไขมันอยากจะเข้าไปลบทิ้งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวมันต้องไปรู้จักกับอายันขึ้นมาแต่ความรู้สึกคือตอนเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรารู้สึกว่าตัวละครของตัวอักมันถูกดีไซน์มาให้เหมือนเขาชอบผู้ชายเลยด้วยสายตาของเขาการมองของเขาความรู้สึกคือมันใช่มันทำให้รู้สึกว่าเรามองตัวละครอย่างอักเหมือนกับว่าแต่จริงๆตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวแทนของ LGBT เลยที่มันต้องเก็บซ่อนมันต้องไม่สามารถจะบอกอะไรออกไปได้มันถูกกฎของอะไรบางอย่างครอบเอาไว้อยู่มันจนมันต้องปิดความเป็นตัวเองเอาไว้ตรงนี้คือความน่าสนใจของมันเพราะมันถูกเปิดเรื่องด้วยความว่าอยู่ตามจังหวัดเล็กๆอิสระเหลือเกินแต่เลยไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ที่หรือต้องมาอยู่ในโรงเรียนแบบนี้เลยที่ต้องอยู่ในกรอบอะไรเงี้ยคือว่าความลึกเขาชอบความเป็นอิสระนะมันทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีธีมตรงที่ว่าอายันเขาค่อยคลายความรู้สึกของตัวอักได้ในอนาคตไงว่าวันหนึ่งอาจจะต้องเริ่มเปลี่ยนจากการที่อายันค่อยๆชี้ทางสว่างให้ก็ต้องคิดว่าตัวละครนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนได้ในอนาคตทีนี้มาถึงอายันเนี่ยเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่น่ารักเขาเป็นคนน่ารักเลยแหละแล้วว่าเขาเป็นคนดีแต่แค่เขามาโรงเรียนนี้เขามีจุดประสงค์อื่นที่ไม่ใช่มาเพื่อการเรียนเขามาจุดประสงค์เพื่อจะสืบเรื่องอะไรบางอย่างด้วยมันทำให้ตัวละครตัวนี้มันเลยดูไม่น่ารักตั้งแต่ต้นมันดูไม่น่ารักในสายตาคนอื่นและหน้าตาก็หมั่นไส้มากๆต้องถามแต่ต้องยอมรับว่าเขาตังเล่นบทนี้ดีมากเล่นจนลืมความเป็นเขาตังไปเลยมันดูตัวเขาใหญ่มากๆใหญ่กว่า First อีกเวลาเขาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยและเสน่ห์เวลาเข้ากันก็คือจะน่ารักมากๆคือแบบเดี๋ยวจะจูบเลยนู่นนี่นั่นเลยเวลาพูดกันประโยคแม้มันจะดูเป็นการซัดกันนะแต่พอมันรวมกับความรู้สึกหรือรวมกับสายตามันรู้สึกว่าที่เหมือนจะตีกันมันมีความซอฟอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งน้องๆถ่ายทอดตรงนั้นมาได้ว่ามันเหมือนไม่ได้ตีกันจริงๆแต่มันเหมือนกับเป็นการส่งผ่านความรู้สึกอะไรกันบางอย่างซึ่งเรารู้สึกว่าน้องเล่นเก่งจนมาถึงซีนใหญ่ของเขาทั้ง2คนเนาะซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องมากับตัวจำนันจำนงจำเนียนเนาะที่3คนนี้เขาเหมือนกับแบบ
ต้องยอมรับว่าสาวคนนี้น่ารักนะเป็นกลุ่มที่น่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่คิดว่าน้องพักจะเล่นเป็นแบบตัวเป็นลูกสาวแบบนี้คือน่ารักจริงๆน้องพักคือเขาเล่นเลิฟแอเรียมาก่อนเรื่องช่องเราก็รีแอคเรื่องนั้นเหมือนกันทีนี้ก็คือพอเราเห็น3คนนี้รู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่มีเสน่ห์แต่สำหรับเรารู้สึกว่าตั้งแต่เขาเรียกร้องออกมาเนาะต้องใส่ชุดไพรเวทแล้วก็อยู่ดีก็แตกกระเจิงพอรถไหลมาเนาะแล้วว่าตัวละคร3ตัวนี้เป็นตัวละครที่สำคัญนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวชูเรื่องอะไรบางอย่างหนึ่งที่ประเด็นต่างๆให้เรื่องนี้มันสามารถที่จะแบบเอาการเมืองเข้ามาแทรกในเรื่องได้แบบไม่ดูเขินจนเกินไปไม่ดูประดักประเดิดจนเกินไปว่าวันนี้ฉันอยากจะพูดธีมของการที่2คนทะเลาะกันเนาะที่หน้าห้องเนาะว่าตอนที่อย่างทะเลาะกันเรื่องของการว่าทำไมต้องทำตามกฎไม่ทำการตามกฎได้ไหมทำไมเธอไม่ต้องจัดตั้งคำถามอะไรเงี้ยกฎมันมีเอาไว้ทำอะไรทำไมเธอตั้งคำถามไม่ได้อะไรเงี้ยให้เรารู้สึกว่าตอนที่เขามาเถียงกัน2คนเนี่ยมันเป็นมุมมองที่มันเกิดจากบริบทของ3คนที่เรียกร้องคือจำนันจำเนียนรู้สึกว่า3คนนี้น่าจะเรียกร้องไปทุกๆ EP นั่นแหละแล้วก็ได้เป็นท็อปิกบางอย่างที่เอามาพูดถึงเรื่องการเมืองเลยที่รู้สึกว่ามันไม่ดูเขินอย่างเช่นที่เราบอกว่ามันจะมีประโยชน์นึงที่อักถามว่าผมเชื่อว่า3คนนี้ที่ออกมาสร้างกระแสได้เพราะว่ามันมีคนหนุนหลังแล้วก็คิดว่าคนหนุนหลังก็อาจจะเป็นอายันเพราะรู้สึกเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเขากำลังจะเอา3ตัวละครอย่างตัวจำนันจำเนียนมาเพื่อจะเล่าเรื่องของการที่คนอื่นเวลามองการเมืองเข้ามาดูเป็นเรื่องว่าต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังตลอดเวลาที่ไม่ใช่ทุกคนจะมารวมตัวกันได้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาถกเถียงกันใน EP นี้เนาะคนนึงอยู่ในกฎอีกคนนึงมองหาการตั้งคำถามหรือช่องโหว่ความรู้สึกคือไม่มีใครผิดใครถูกนะเราก็ชอบที่อยู่ในกฎแต่กฎบางครั้งความรู้สึกของเราคือกฎต้องเปลี่ยนแปลงได้กฎต้องเปลี่ยนให้มันเหมาะกับยุคสมัยเปลี่ยนให้เหมาะกับบริบทคนได้กฎมันต้องเปลี่ยนได้ง่ายแล้วมันต้องยืดหยุ่นพอที่ไม่ใช่กฎเดียวใช้ทั้งโลกใช้ไปตลอดกาลไม่ใช่มันไม่มีกฎไหนที่จะใช้ไปได้ตลอดกาลไม่มีกฎไหนที่จะใช้กฎเดียวและครอบคลุมทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องคอยปรับคอยแก้ความรู้สึกคือตัวละครอย่างตัวอายันเข้ามาเขาแค่ตั้งคำถามว่ากฎที่มันมีมันควรเป็นแบบนี้ไหมแล้วมันมีแล้วมันดียังไงถ้าคุณตั้งคำถามแล้วตอบด้วยว่ามันดีก็มีต่อไปแต่ถ้าตอบด้วยว่ามันไม่ดีมันก็ควรจะเปลี่ยนไงแต่ตอนเนี้ยอายันกำลังใช้แค่ความคิดตัวเองตัดสินว่าสิ่งนี้คือไม่ดีแต่จริงๆแล้วมันต้องใช้การตัดสินจากคนเป็นล้านหรือคนเป็นแสนก็ได้เพื่อจะบอกว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีถือว่าเป็น EP 1ที่เข้ามาปุ๊บแล้วเอาการเมืองแบบสุดๆเหมือนกันนะก็คืออย่างน้อยฉันขอให้ได้ใส่พี่ก๊อฟแบบฉันขอให้ได้ใส่การเมืองลงไปแล้วกันคือมันก็มีการฉากที่ทะเลาะกันจนเหมือนกับว่าเหมือนผู้ใหญ่2คนทะเลาะกันแต่เป็นแค่รูปร่างมันเหมือนกับเรากำลังฟังผู้ใหญ่2ฝั่งทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นเด็ก2คนน่ะก็ถือว่าแทรกเข้ามาได้ดีเหมือนกันเนาะอีก2ตัวละครที่ต้องพูดถึงคือถั่วพูและคันลอง2ตัวนี้น่ารักมากแล้วเรารู้ตั้งแต่ตอนดู EP 0แล้วว่า2คนนี้เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนแต่ด้วยความที่คันลองถูกล้อว่าแบบเป็นแฟนกับคนนี้หรอเป็นแฟนกับถั่วพูหรอคันลองก็เลยเหมือนเป็นสไตล์ผู้ชายเนาะบางครั้งผู้ชายบางคนเนี่ยสมัยก่อนเด็กๆเราอยากจะยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ชายเราก็จะปิดกั้นสิ่งนี้แม้เราจะมีความรู้สึกลึกๆว่าเราชอบผู้ชายเรารู้สึกว่าหรือชอบคนที่เป็นเพศชายหรือคนที่เราชอบเป็นผู้ชายมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่แต่เราต้องตัดเพราะรู้สึกว่าเราอยากเป็นผู้ชายอยู่มันทำให้ตัวเขาน่าจะต้องทิ้งห่างตัวละครถั่วพูออกมาเพื่อเหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในสังคมที่อีกแบบนึงแล้วอยู่ในกลุ่มผู้ชายแล้วเพื่อรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ปิดกั้นความรู้สึกตัวเองเอาไว้ขณะที่ถั่วพูเขาไม่รู้อะไรกับเธอเลยแต่เธออยู่ดีก็เกลียดฉันอยู่ดีก็ไม่อยากคุยกับฉันอยู่ดีก็หายไปอะไรเงี้ยความรู้สึกคือบางทีเราเข้าใจนะทุกคนมันเคยผ่านโมเมนต์แบบนี้ถ้าคนยิ่งเป็น LGBT จะเข้าใจว่าแบบบางครั้งเราชอบคนนึงอยู่แต่คนนึงเขาไม่สามารถจะชอบเราได้เพราะว่าเขาติดบริบทว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนผู้ชายเขากลัวโดนเพื่อนล้อเขากลัวโดยเฉพาะเห็นไหมเวลาวัดล้ออย่างเงี้ยคันล้อแทบจะเข้าไปแบบทำให้วัดหยุดพูดความรู้สึกคือมันเป็นฟีลลิ่งผู้ชายจริงๆผู้ชายบางคนไม่ชอบให้ล้อแบบนี้นะแล้วเขาโกรธมากๆด้วยอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยแต่สิ่งนี้มันรู้สึกว่าแต่สำหรับเราคันลองมันน่าจะชอบผู้ชายไงมันน่าจะชอบถั่วพูแต่มันกำลังหนีความรู้สึกตัวเองออกมามันเลยต่างกับการที่เขาเป็นผู้ชายแท้แล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยมันเข้าใจได้ความรู้สึกคืออย่างเงี้ยต้องรอดูว่าคันลองจะปรับตัวยังไงแล้วมันก็เป็นอีกเรื่องนึงของพาร์ท LGBT ที่สะท้อนออกมานะว่าการเป็น LGBT บางทีมันไม่ง่ายนะถ้าสมมติยิ่งเป็นผู้ชายแท้ๆแล้วมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามันง่ายที่จะบอกไปทุกคนว่าผมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกับตัวละครอย่างอักแหละรู้สึกว่าอักก็น่าจะเป็นมันเลยทำให้รู้สึกอักก็น่าจะมีความแบบไม่งั้นมันจะไม่เกิดฉากที่อักมองแบบแค่เข็มกลัดแค่เขาติดเข็มกลัดให้มันก็ยังเพ้อกับความรู้สึกแบบนั้นอยู่เป็นหูเป็นวันๆจนไม่มีสติอยู่กับการอ่านหนังสือ
เพราะว่ามันต้องมีฟีลลิ่งหรือมันต้องหวั่นไหวอะไรบางอย่างกับตัวละครที่มันตัวละครของตัวอายันแล้วอะอักมาถึงรู้สึกแบบนั้นก็เรื่องราว EP นี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผมแต่ทีนี้มันจะมีข้อเสียบางอย่างที่เราจับได้รู้สึกว่ามันแบบเราอาจจะไม่ชอบแต่คนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะข้อเสียบางอย่างที่เราจับได้คือรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยค่อนข้างยัดเยียดตัวละครของอายันเข้ามาในแบบคุกคามเกินไปรู้สึกว่ามีความเป็น sexual harassment ประมาณนึงแต่นี่มันเกิดในเด็กเนาะบางครั้งในเด็กได้วัยเดียวกันมันรู้มันจะเรียก sexual harassment ได้เต็มปากเต็มคำเลยนะแต่สิ่งที่เราเลยพูดไปว่าหรือที่อายันมันทำเพราะมันเป็นการที่เหมือนกับว่าถ้ามันทำแบบนี้มันรู้ว่าคนที่เป็นผู้ชายต้องออกไปเพราะคนที่เป็นผู้ชายไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบให้แบบผู้ชายมาแตะเนื้อต้องตัวกันมันเหมือนกับเป็นการทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนเรื่องหรือเพื่อตัดบริบทบางอย่างเพื่อให้คนที่อยู่ตรงหน้ามันออกไปจากชีวิตฉันตอนนี้อะไรเงี้ยเพื่อสิ่งแบบนั้นหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเราพยายามจะคิดช่วยนะหรือจริงมันเป็นจริงๆคือมันการที่มันให้ตัวละครมันได้มีแบบทำเป็นแบบนิสัยของมันเลยว่าฉันจะแบบมาถึงก็จับขาเขาแล้วอะมาถึงก็อ้างว่าเดี๋ยวต่อยมาฉันจูบกลับอะความรู้สึกคือตัวละครมันค่อนข้างจะดูแบบคุกคามเกินไปนะมันดูเหมือนกับว่าเด็กวัยแบบนี้อยู่ดีเมื่อแต่ทำแบบนี้เลยอะไรเงี้ยความรู้สึกคือมันก็ดูอยู่นิดนึงเป็นข้อเสียที่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบในมุมนี้เท่าไหร่รู้สึกว่าตัวละครมันดูกล้าจนเกินไปมันดูเข้ามาแบบโหท้าทายมากเอาเลยจูบดิกล้าจูบปะล่ะจะจูบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือแบบเข้ามาจับขาเขาตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าทำเพราะอะไรถึงให้ทำเพราะว่าถ้าอายันน่ะจับได้ว่าอักน่าจะชอบผู้ชายแต่ทำแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันมันไม่ได้มีการขอคอนเซนต์ไม่ได้มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเราไม่แน่ใจว่าเราเลยตีไปความไปว่าที่เขาทำเพราะเขาต้องการโปรเทคตัวเองให้เธอออกไปพ้นจากตัวฉันรำคาญอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้รู้สึกจริงๆแต่กลายเป็นว่าพอมันทำให้คนตัวละครอย่างอักมันเริ่มหวั่นไหวว่าฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบผู้ชายขึ้นมาว่ะต้องยอมรับนะมันเป็นหวั่นไหวที่หวั่นไหวในแบบที่คู่ของเราอ่ะไม่ได้ชอบเรานะแต่คู่ของเราอ่ะจะประชดเราด้วยซ้ำจะเหมือนกับว่าถ้าเธอต่อยฉันถ้าเธอต่อยมาฉันจะจูบเธอด้วยซ้ำแต่มันกลับแบบฉันชอบว่ะฉันรู้สึกดีว่ะมันรู้สึกว่าตัวละครของอักมันน่าจะเป็นแบบความรู้สึกที่ชอบผู้ชายอยู่แล้วหรือเงี้ยมันถึงรู้สึกดีขึ้นมาเลยมันรู้สึกแบบมันรู้สึกดีแต่มันก็ต้องเก็บเอาไว้มันต้องแบบทำให้ตัวฉันได้เป็น perfect นะฉันเป็นสารวัตรนักเรียนนะฉันต้องทำตัวให้ดูดีนะอะไรเงี้ยต้องคีปคูลไว้ก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วอ่ะมันโอเคไหมต้องถามคนอื่นแล้วกันว่าคิดยังไงกับฉากที่เหมือนกับแบบเรารู้สึกว่าตัวละครอย่างอายันมันดูคุกคามเกินไปนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับผมกับการ reaction series เรื่องคาด EP ที่1เนาะก็มีเรื่องให้พูดคุยกันเต็มไปหมดเลยเนาะจริงๆก็อยากจะพูดเรื่องอื่นเรื่อง production ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเนี่ยมันจะเยอะเกินไปรู้สึกว่าทำได้ดีแล้วก็เราชอบในธีม EP 1นะรู้สึกว่าอยากจะดูต่อรู้สึกว่าเห็นการแสดงของ First กับข้าวตังรู้สึกว่าก็คุ้มแล้วแหละแล้วบทก็เราว่าบทคงไม่ง่อยอ่ะเราคิดว่าบทมันคงต้องดีมากๆด้วยเพราะว่าการที่ปราบแต่งมาเขาคงจะใส่อะไรที่มันเป็นเนื้อหาดีเทลที่มันก็เต็มที่แล้วประมาณนึงแล้วยังแบบว่าได้พี่ก๊อฟมาขัดเกลาอีกความรู้สึกคือเรื่องนี้มันน่าจะแบบสนุกรอดูแล้วกันครับกับ EP ต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรต่อไปนะ EP นี้เหมือนจะเป็นขอแฟนนะแต่น่าจะหลอกขอเป็นแฟนน่าจะหลอกชัวร์ๆนะฮะเดี๋ยวไว้ดูกันใหม่ครับวันนี้พี่แฮมขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็ถ้าใครแวะเวียนเข้ามาใหม่หรือเป็นแฟนคนใหม่ที่เข้ามาในช่องเรานะครับผมก็ช่องเราเป็นช่อง reaction นะครับที่อาจจะมีการวิเคราะห์พูดคุยเยอะในช่วง recap นะครับช่วง reaction อาจจะนิ่งๆหน่อยเนาะก็เป็นสไตล์นะอายุเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็มา reaction กันแล้วก็มา recap กันช่วงท้ายแบบนี้นะครับเผื่อจะมีท็อปิกที่หลงลืมหรือตกหล่นไปจะได้มาพูดคุยกันในพื้นที่ตรงนี้ได้นะฮะแล้วถ้าสมมติพี่ตกหล่นอะไรไปก็สามารถจะมาคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะฮะเสริมให้ได้นะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมติดตามไม่เสียช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย